วัย 10 เดือนสามารถทานอาหารได้ในปริมาณที่ต้องการ โดยที่คุณแม่ไม่ต้องทำเป็นพิเศษนะคะ สามารถแบ่งจากของผู้ใหญ่ได้ แค่ให้มีสารอาหารครบถ้วนอย่างแป้ง ผัก เนื้อ ถั่ว ก็หมดกังวลเรื่องลูกขาดสารอาหารไปได้เลยค่ะ วันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูซุปปลาสมุนไพรมาฝากคุณแม่ๆกันค่ะตั้งน้ำซุป พอน้ำซุปเดือดใส่สมุนไพรเครื่องหอมทั้งหมดลงไปค่ะ ต้มจนสมุนไพรเริ่มส่งกลิ่นหอม จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือ พอน้ำเดือดอีกครั้งนะคะ ใส่เนื้อปลาแซลมอนแล้วก็เนื้อมะเขือเทศลงไปค่ะ ต้มต่อไปนะคะจนกระทั่งเนื้อปลาแล้วก็เนื้อมะเขือเทศสุก เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้หนูน้อยแล้ว อาจจะเสิร์ฟเป็นซุปหรือทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ค่ะติดตามเมนูอาหารเด็กทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking นะคะทาง Kids Kitchen Channel อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอัพคลิปกันด้วยนะคะ